การหลุดไปยังบ้านผีสิงในขณะที่เขากำลังเดินเท้าเพื่อจะกลับบ้านไปยังบ้านของตัวเองหลังจากที่ได้เดินไปดูหนังกลางแปลงในหมู่บ้านข้างๆก่อนจะต้องรีบหนีกลับมาเพราะว่าโดนหมู่บ้านข้างๆตามมาทำร้ายและคนที่ช่วยให้เขาหนีจากกลุ่มวัยรุ่นได้ก็เป็นดวงวิญญาณแถวนั้นกับเรื่องที่มีชื่อว่าบ้านเหนือบ้านใต้นินทาผีก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณบุ้งเหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อ25ปีก่อนช่วงที่คุณบุ้งเรียนอยู่ที่ปราจีนในสมัยนั้นพื้นที่จะยังไม่เจริญมากนักทำให้สิ่งบันเทิงของคนในหมู่บ้านส่วนใหญ่จะเป็นพวกหนังกลางแปลงเมื่อมีการตั้งหนังกลางแปลงแต่ละทีก็จะมีคนตามหมู่บ้านอื่นๆหอบผ้าหอบเสื่อแล้วก็เดินทางกันมาดูเป็นจำนวนมากตอนนั้นคุณบุ้งอาศัยอยู่บ้านปู่กับย่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆในละแวกนั้นซึ่งตัวคุณบุ้งเองกำลังเรียนอยู่ชั้นม.1 ในหมู่บ้านของเขาจะมีเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันแค่ไม่กี่คนหนึ่งในนั้นคือโอมเพื่อนสนิทของเขาที่มักจะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดมีอยู่วันหนึ่งทางหมู่บ้านข้างๆจะมีหนังกลางแปลงมาฉายซึ่งคุณบุ้งก็อยากไปดูมากเลยชวนโอมไปดูด้วยกันระหว่างที่เขาเดินทางไปก็จะมีคนหนุ่มคนแก่ถือเสื่ออยู่เต็มถนนไปหมดเป็นเรื่องปกติของช่วงแรกๆก่อนที่หนังจะฉายทำให้ตอนที่พวกเขาเดินทางไปจะค่อนข้างคลึกครื้นแต่พอหนังเริ่มฉายไปได้สักพักก็เริ่มมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นเขาได้ยินคนที่นั่งข้างๆพูดกันว่าวัยรุ่นในหมู่บ้านนี้มักจะมีเหตุการณ์ทะเลาะกับหมู่บ้านข้างๆบ่อยครั้งซึ่งในวันนั้นเองก็มีหมู่บ้านข้างๆมากันหลายคนเหมือนพวกวัยรุ่นกำลังรวมตัวกันเพื่อที่จะดักทำร้ายคู่อริที่ไม่ใช่หมู่บ้านของตัวเองคุณบุ้งและเพื่อนก็เริ่มกลัวเขาพยายามมองไปรอบๆตอนนี้คนก็เริ่มน้อยลงแล้วเนื่องจากหนังบางเรื่องก็ไม่ค่อยสนุกแล้วก็เริ่มดึกทำให้คนบางกลุ่มพากันเดินทางกันกลับบ้านไปก่อนคุณบุ้งพยายามมองหาคนที่รู้จักเพื่อจะชวนเดินทางกลับบ้านไปด้วยกันเผื่อจะมีอะไรแต่ถ้ารอก็กลัวจะยิ่งดึกแล้วก็จะยิ่งอันตรายเลยหันไปพูดกับโอมว่าโอมกูว่าเรากลับกันดีกว่าดูท่าทางจะไม่ดีแล้วเพราะตัวคุณบุ้งเองก็ไม่รู้ว่าจะโดนมาหาเรื่องตอนไหนและเขาเองก็เป็นคนนอกไม่รู้ว่าใครเป็นใครทั้งสองคนเลยได้รีบเดินออกจากจุดที่เขาฉายหนังพอเดินไปได้สักพักก็ไปเจอกับศาลาหนึ่งอยู่ใกล้ๆตรงนั้นจะมีผู้ชายวัยกลางคนนั่งดูดบุหรี่อยู่คุณบุ้งกำลังจะเดินผ่านผู้ชายคนนั้นไปแต่เขาก็ได้ยินเสียงคนเดินตามหลังมาหลายคนพร้อมกับเสียงพูดว่ามันมาแล้วเว้ยพวกเรามึงโดนแน่พอได้ยินแบบนั้นคุณบุ้งก็ถึงกับสติแตกทำอะไรไม่ถูกในใจเขาก็กลัวว่าจะโดนทำร้ายมากๆเลยเดินตรงไปหาผู้ชายที่ยืนสูบบุหรี่หวังจะให้เขาช่วยแต่พอเดินไปใกล้ๆผู้ชายคนนั้นกลับลุกขึ้นเขาหยิบเคียวเกี่ยวข้าวที่อยู่ข้างๆตัวขึ้นมาชี้หน้าคุณบุ้งพร้อมกับพูดว่าพวกมึงใช่ไหมเขาได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งตกใจไปใหญ่รีบวิ่งหลบมาอีกฝั่งชายคนนั้นน่าจะเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันกับคนที่อยู่ข้างหลังคุณบุ้งเห็นท่าทางไม่ดีก็เลยชวนโอมวิ่งย้อนมาอีกเส้นทางหนึ่งที่เป็นเส้นทางเลียบคลองเพราะถ้าจะกลับไปหมู่บ้านของพวกเขาจะต้องข้ามคลองเส้นนี้ไปซึ่งจุดข้ามคลองที่เขาจะไปก่อนหน้านี้น่าจะมีคนในหมู่บ้านนั้นดักอยู่เลยตั้งใจจะอ้อมไปอีกที่ซึ่งไกลกว่าแต่เขาก็จำได้ว่ามีเส้นทางให้ข้ามคลองไปได้ระหว่างที่เดินก็ยังคงได้ยินเสียงวัยรุ่นตะโกนอยู่ไกลๆจนมาถึงทางโค้งเขารู้สึกได้ว่าเสียงเท้าคนเดินเริ่มใกล้เข้ามาขึ้นเรื่อยๆคุณบุ้งตัดสินใจพาโอมไปหลบอยู่ตรงริมคันนาข้างๆคลองก่อนเขามองไปก็เห็นว่ามีวัยรุ่นเดินตามพวกเขาอยู่ไกลๆหลายคนพร้อมกับเสียงคนพูดตลอดทางเสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่ทั้งคุณบุ้งและโอมต่างก็กลัวกันมากเขากลัวว่าจะมีเรื่องกลัวว่าจะมาตายในที่แบบนี้ในตอนนั้นเองเขาหันไปด้านหลังก็เห็นเป็นบ้านไม้หลังหนึ่งยกใต้ถุนสูง
มีไฟตะเกียงถูกเปิดอยู่ทั้งคุณบุ้งและโอมก็รีบวิ่งเข้าไปใต้ถุนบ้านเพื่อไปหลบด้านหลังเสาเสียงเท้าก็เริ่มเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆและในตอนที่เขากำลังกลัวว่าจะมีคนมาทำร้ายอยู่นั่นเองก็มีเสียงคนแก่ไอขึ้นมาเสียงดังจากด้านบนบ้านทั้งสองคนรีบหันไปมองแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นกลัวว่าจะโดนทำร้ายไม่ได้นึกถึงเรื่องผีหรือเรื่องวิญญาณแล้วสักพักก็มีเสียงคนตะโกนดังขึ้นจากด้านบนว่ามาทำอะไรตอนนั้นคุณบุ้งยังไม่เห็นตัวคนพูดแต่ก็ตอบกลับไปว่าผมมีเรื่องครับมีคนจะมาทำร้ายผมเขาพูดไปด้วยเสียงสั่นไปด้วยสักพักก็มีผู้ชายคนหนึ่งชะโงกหัวออกมามองพวกเขาแล้วก็บอกว่าพวกเองขึ้นมาข้างบนก่อนคุณบุ้งรีบขึ้นไปหลบทันทีก่อนที่ชายคนนั้นจะถามย้ำอีกว่ามาทำอะไรแถวนี้แต่ระหว่างที่เขาถามเขาก็หันหลังให้คุณบุ้งเหมือนกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่คุณบุ้งก็ตอบกลับไปว่าผมมาดูหนังกลางแปลงครับแล้วก็ไปเจอคนในหมู่บ้านเดินตามมาหาเรื่องผมไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยผมก็บอกว่าเขาเป็นลูกใครอยู่หมู่บ้านไหนเวลาตอนนั้นก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าพอคุณบุ้งเล่าจบอยู่ๆผู้ชายคนนั้นก็หันหน้ากลับมาแล้วก็ถือตะเกียงเดินลงไปด้านล่างด้วยความที่พวกเขากลัวตอนนี้ทั้งคุณบุ้งและโอมต่างก็ระแวงกันมากๆเขาไม่ไว้ใจผู้ชายคนนี้เหมือนกันเพราะไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้จะออกไปตามพวกวัยรุ่นให้มาหาเขาหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ลุงที่ดูดบุหรี่ก็จะมาทำร้ายเขานั่งคิดอยู่ตรงนั้นสักพักไม่รู้จะทำยังไงดีตอนนี้รอบๆก็ค่อนข้างมืดไม่มีแม้แต่แสงเทียนให้มองเห็นคุณบุ้งพยายามขยับตัวไปนั่งชิดกับโอมที่สุดเพื่อให้ตัวเองรู้สึกสบายใจแล้วในตอนนั้นเองก็มีเสียงไอดังขึ้นอีกครั้งพวกเขาถึงกับสะดุ้งก่อนที่ผู้ชายคนนั้นจะเดินกลับมาพร้อมกับตะเกียงคุณบุ้งมองไปรอบๆก็เห็นว่าบ้านหลังนี้มีอยู่2 ห้องใหญ่ๆเป็นห้องประตูไม้ทั้งหมดจากนั้นก็มีเสียงไอดังมาจากห้องหนึ่งข้างในนี้ผู้ชายคนนั้นบอกเขาว่าให้รออยู่ข้างบนนี้ก่อนแล้วเขาก็ลงไปอีกรอบตอนนี้ทุกอย่างดูเงียบไปหมดไม่มีแม้แต่เสียงแมลงจากด้านนอกเขายังคงกลัวไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นออกไปทำอะไรยังคงกลัวว่าจะโดนทำร้ายแล้วในตอนนั้นเองเสียงคนแก่ในห้องก็เริ่มดังไอถี่ขึ้นเรื่อยๆเสียงไอเริ่มดังขึ้นก่อนจะมีเสียงเปิดประตูไม้ดังขึ้นมาในความมืดทั้ง2 คนหันไปมองก็เห็นว่าห้องหนึ่งถูกเปิดอยู่พร้อมกับมีใบหน้ายายแก่ๆแนบอยู่กับประตูที่ถูกแง้มยายคนนี้ดูนิ่งและก็น่ากลัวมากๆแกมองหน้าพวกเขาทั้ง2 คนอยู่แบบนั้นคุณบุ้งเองก็ไม่กล้าสบตาพยายามขยับหนีเพื่อหลบสายตาจากยายก่อนที่ยายจะกลับเข้าไปในห้องแต่ลักษณะตอนยายกลับไปข้างในเหมือนยายสไลด์ตัวเข้าไปข้างในห้องช้าๆในขณะที่สายตายังจ้องมองพวกเขาอยู่แล้วสักพักก็ได้ยินเสียงยายดังขึ้นมาอีกรอบนี้เขาได้ยินมาจากข้างบนบ้านคุณบุ้งหันไปมองตามเสียงปรากฏว่าเสียงมาจากด้านบนห้องที่ตัวห้องจะทำจากไม้ทั้งหมดในบ้านของคนสมัยก่อนตรงด้านบนบ้านจะไม่มีฝ้าทำให้มีช่องว่างระหว่างหลังคากับห้องอยู่เขาเห็นว่ายายกำลังชะโงกหัวจากข้างบนแล้วก็ก้มมองลงมาหาพวกเขาพร้อมกับไออยู่แบบนั้นคุณบุ้งบอกว่าความสูงจากพื้นจนไปถึงเพดานที่ยายมองมาน่าจะ2 เมตรกว่าซึ่งถ้ายายจะทำแบบนั้นได้ยายต้องสูงมากกว่านั้นหรือไม่ก็ต้องยืนเหยียบกับอะไรสักอย่างแล้วในตอนนั้นเองก็มีเสียงดังมาจากข้างล่างเป็นเสียงของผู้ชายคนนั้นพูดขึ้นมาว่าแม่พอสิ้นเสียงนั้นยายก็ค่อยๆเลื่อนหน้าลงไปในห้องเหมือนเดิมแล้วผู้ชายคนนั้นก็เดินขึ้นมาบนบ้านเขาหันมาพูดกับคุณบุ้งว่าพวกเองตามข้ามาเดี๋ยวจะไปส่งคุณบุ้งบอกว่าเขารู้สึกไม่ไว้ใจผู้ชายคนนี้เลยแต่ก็ไม่มีทางเลือกแล้วผู้ชายคนนี้ถือตะเกียงนำหน้าพวกเขาไปคุณบุ้งพยายามยืนให้ห่างเขาที่สุดแสงไฟตะเกียงก็ค่อนข้างเบามากๆแต่ก็ยังพอให้มองเห็นเส้นทางแล้วอยู่ๆผู้ชายคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่าพวกเองอยู่บ้านนี้ใช่ไหม
บ้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคุณบุ้งก็ตอบว่าใช่ครับแล้วเขาก็บอกให้ตามมาระหว่างทางที่พวกเขาเดินก็จะเป็นทางลูกรังเวลาเดินก็จะมีเสียงเท้าคนเหยียบกับก้อนหินคุณบุ้งสังเกตว่าเสียงที่ได้ยินมีแค่เสียงเท้าของเขากับเพื่อนไม่ได้ยินเสียงของชายคนนั้นแต่เขาก็พยายามคิดในแง่ดีเพราะปู่กับยายของเขาเคยบอกไว้ว่าถ้าคนไม่ใส่รองเท้าแล้วเดินบนหินก็จะเบากว่าคนที่ใส่รองเท้าเดินคุณบุ้งไม่อยากคิดอะไรมากตอนนี้ขอแค่ให้เขาถึงบ้านไม่โดนพวกวัยรุ่นทำร้ายก็พอระหว่างที่เดินตามไปได้สักพักอยู่ๆก็ได้ยินเสียงคนตัดต้นไม้ยิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งได้ยินดังขึ้นเรื่อยๆและเขาก็เห็นว่ามีคนตัดต้นไม้อยู่จริงๆกำลังใช้ขวานจามไม้อยู่แบบนั้นตอนนั้นคุณบุ้งก็เริ่มเอะใจแล้วว่าดึกดื่นป่านนี้ทำไมถึงยังมีคนมาตัดต้นไม้อีกชายคนที่นำทางเขาก็พูดว่าเดินไปอย่าไปสนใจคุณบุ้งก็เลยรีบเดินตามระหว่างทางเขาก็เล่าให้คุณบุ้งฟังว่ารู้ไหมแถวนี้มันไม่ควรมานะมันอันตรายบ้านนี้เคยมีคนตายอยู่เขาพูดพร้อมกับชี้ไปบ้านไม้หลังหนึ่งอยู่แถวนั้นแล้วเลยมานี่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาแล้วเขาพูดไปด้วยเดินไปด้วยแต่คุณบุ้งก็ไม่ได้สนใจอะไรยังไงก็ขอให้ถึงบ้านก่อนพอเดินมาเรื่อยๆข้างๆคลองก็จะเห็นกับผู้หญิงคนนึงกำลังซักผ้าอยู่ผู้หญิงคนนั้นใช้ผ้าถุงสะบัดแล้วก็บิดอยู่แบบนั้นจากนั้นก็ใช้ผ้าหวดลงไปที่น้ำผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าไม่ต้องสนใจให้รีบๆเดินตามมาไวๆพอเดินผ่านผู้หญิงคนนั้นคุณบุ้งก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเพราะเธอไม่แม้แต่จะหันมองพวกเขาเลยแล้วทำไมถึงไม่ทักทายหรือไม่พูดคุยกันสักคำหมู่บ้านนี้เขาไม่คุยกันหรือไงยังไม่ทันที่เขาจะเลิกคิดเรื่องนี้เขาหันไปด้านหน้าก็เจอกับผู้หญิงอีกคนกำลังนุ่งผ้าถุงแล้วก็ถูสบู่กำลังอาบน้ำอยู่ในคลองตอนนี้ทุกอย่างดูแปลกไปหมดผู้ชายคนที่อยู่ข้างหน้าก็หยุดเดินแล้วก็ชี้ไปที่ผู้หญิงคนนั้นเขาบอกกับคุณบุ้งว่าเลยผู้หญิงคนนั้นไปก็จะเจอกับตอไม้ในคลองตรงนั้นน้ำจะสูงแค่หัวเข่าเดินข้ามไปได้เลยพอคุณบุ้งมองไปเขาก็เริ่มเห็นเป็นเส้นทางแล้วคิดว่าเส้นนี้น่าจะเป็นเส้นที่พาเขาไปยังหมู่บ้านได้ชายคนนั้นบอกว่าเขาจะขอยืนส่งตรงนี้ให้พวกคุณบุ้งเดินไปก่อนเลยคุณบุ้งรีบเดินไปข้างๆคลองแล้วก็ค่อยๆลงน้ำไปทีละนิดเขาหันมาหาผู้ชายคนนั้นแล้วก็ตะโกนบอกว่าขอบคุณนะพี่เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ผมมาหาขอบคุณมากพอเดินไปได้สักพักอยู่ๆก็ได้ยินเสียงน้ำตีกันไปมาตอนแรกพวกเขาคิดว่าจะเป็นจระเข้แต่พอหันกลับไปดูก็เห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังว่ายน้ำตรงมาหาพวกเขาคุณบุ้งตกใจมากเพราะน้ำสูงแค่หัวเข่าทำไมเขาถึงต้องว่ายมือผู้ชายคนนั้นกำลังตีน้ำตรงมาหาพวกเขาขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนั้นเองผู้ชายคนที่มาส่งคุณบุ้งก็ตะโกนมาอีกครั้งหยุดอย่าเพิ่งไปคุณบุ้งกับโอมก็ถึงกับหยุดเดินอยู่กลางคลองเขาถึงกับกลัวตัวสั่นคิดว่าพี่คนนั้นกำลังพูดอยู่กับวัยรุ่นหรือพวกนั้นมันตามเขามาทันแล้วใช่ไหมเขารีบกลับไปหาพี่ผู้ชายคนนั้นทันทีกำลังจะบอกให้พี่เขาช่วยแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นคือพี่คนนั้นยืนอยู่บนต้นไม้สูงซึ่งไม่รู้ว่าเขาขึ้นไปเมื่อไหร่พร้อมกับพูดขึ้นมาว่าอย่าทำพวกมันเลยเดินไปพอคุณบุ้งมองกลับไปยังคนที่กำลังว่ายน้ำก็เห็นคนคนนั้นกำลังหยุดแล้วก็จ้องมองมาที่พวกเขาตาแข็งตอนนั้นคุณบุ้งกลัวว่าวัยรุ่นจะตามมาทำร้ายเขาอย่างเดียวเขาตัดสินใจวิ่งข้ามคลองไปทันทีพอพ้นคลองก็รีบวิ่งกลับไปยังในหมู่บ้านหลังจากมาถึงเขาก็เริ่มคิดถึงหมู่บ้านที่เขาผ่านมาเมื่อกี้ว่าทำไมหมู่บ้านนั้นมันโคตรจะแปลกเลยทำไมถึงมีคนมาทำอะไรดึกๆดื่นๆราวกับว่าเป็นตอนกลางวันแล้วทำไมถึงมีคนตัดต้นไม้มีคนซักผ้ามีคนอาบน้ำแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นทุกคนไม่มีใครคุยกันเลยทุกอย่างเริ่มวนกลับเข้ามาในหัวในตอนนั้นย่าคุณบุ้งก็เดินเข้ามาหาเขารีบเล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอมาให้ย่าฟังว่าโดนวัยรุ่นตามมาจะทำร้ายแล้วก็ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งได้เอาเคียวชี้หน้าก่อนที่จะมีผู้ชายอีกคนเข้ามาช่วยเหลือ
แต่ย่าเขาก็พยายามปลอบไปว่าไม่มีอะไรแล้วเข้านอนได้แล้วแล้วพอเช้ามาย่าก็จูงเขาไปหาผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชายคนที่ยืนดูดบุหรี่อยู่แล้วก็เอาเคียวชี้หน้าเขาย่าเข้าไปต่อว่าผู้ชายคนนั้นว่าทำไมถึงจะทำหลานแกคนนี้คือหลานแกเองแล้วทั้งสองคนก็คุยกันไปได้สักพักจนย่าหันมาถามว่าไหนบ้านน้าคนไหนที่เขาเข้ามาช่วยจะพาไปขอบคุณแกคุณบุ้งก็บอกทางย่าว่าไปตรงนี้เพราะเขาจำเส้นทางได้ดีพอเดินไปเรื่อยๆก็ไปเจอกับบ้านหลังนั้นจริงๆคุณบุ้งชี้บอกย่าว่าบ้านหลังนี้เลยครับย่าที่มาช่วยพวกผมไว้ย่ายืนมองอยู่สักพักแต่แกก็ไม่ได้เดินเข้าไปแกหันหลังกลับมามองคุณบุ้งแล้วจู่ๆแกก็จูงมือคุณบุ้งกลับบ้านไปเลยแกบอกว่าบ้านนั้นมันเป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่ตั้งนานแล้วพร้อมกับถามคุณบุ้งว่าไปเจอใครมาพอคุณบุ้งเริ่มเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่แรกอย่างละเอียดให้ฟังอีกครั้งย่าก็ตกใจมากๆพร้อมกับเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นให้ฟังแกบอกว่าก่อนหน้านี้ที่บ้านหลังนั้นจะมีผู้ชายคนหนึ่งอาศัยอยู่กับแม่ของเขาแต่แม่ของเขาก็ได้มาตายไปด้วยโรคชราส่วนผู้ชายคนนั้นก็อยู่บ้านคนเดียวเขาอยู่ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเขาก็ต้องมาตายด้วยโรคประจำตัวซึ่งตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านหลังนั้นแล้วพอคุณบุ้งได้ยินแบบนั้นเขาก็เริ่มนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นตั้งแต่คุณยายที่โผล่หัวออกมาจากบนห้องหรือเสียงรอยเท้าผู้ชายคนนั้นรวมถึงต้นไม้ที่ผู้ชายคนนั้นได้ขึ้นไปยืนเขาถึงกับขนลุกไปหมดเพราะตอนนั้นตัวเขาเองก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องผีหรือเรื่องวิญญาณเลยซึ่งเขาคิดว่าผู้ชายคนที่เดินผ่านระหว่างนั้นก็คงจะเป็นวิญญาณทั้งหมดและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณบุ้งได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ